So fly, can't lie, I'll fly. You can tell by the shoes and down south blues. A smooth cat like me got nothing to lose, cause I'm an outlaw. Hey listen, this town ain't big enough for the two of us, man. Come on. Now if they want that heat, just come through เป็น and อู eat. ดูโอ I got powered by Cross Cross Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Sing Heritage Motoring Clubเป็นหนูดูโอนะครับ วันนี้เรามา Porsche Center บางนานะเพราะว่าเราจะเอาเจ้าชาลีสือ 930 เนี่ยมาทำสีนะครับเพราะว่าผมก็ไปแรปมาตั้งแต่ตอนนู้นว่าสีมันทำท่าจะไม่ค่อยดีก็เลยไปแรปเล่นปรากฏว่าแรปเสร็จพอดึงแรปออกมาก็แรปเกอร์ก็หลุดก็ทิ้งไว้สภาพแบบเนี้ยแล้วก็ใช้อยู่พักเลยแต่ว่าตอนเนี้ยคิดว่าถึงเวลาอยากจะทำให้เขาดูแบบเนียนๆละนะครับก็เลยคุยกับที่ Porsche บางนาไว้ว่าจะมาทำที่นี่นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับดู process ก็เป็นเข้าไปดิง project car ที่ทำอยู่ so fly. มาเล่าเรื่องราวของเจ้า 930 คันนี้หน่อยนะครับก็อยู่กับผมมาเกือบ10 ปีแล้วนะฮะตอนแรกได้มาก็เป็นอย่างนี้แหละครับสีเงินการชนหน้า roof ล้อ roof ขอบ17นะครับก็เขาสวยดีนะครับแล้วก็มี modify ไปนิดหน่อยก็จะมีของพวกของ roof อยู่ข้างในแล้วก็มี 964 intercooler นะฮะแต่พอมาสักพักหนึ่งผมก็เบื่อครับผมก็อยากจะลองทำอะไรแปลกๆบ้างใช่แล้วครับผมเอาเขาไปยกครับเอาไปทำแรลลี่ลุกนะฮะแล้วก็ใช้วิธีไขทอร์ชันบาร์ขึ้นไปนะครับแล้วก็เอาไปลองครับพอทำเสร็จแล้วผมก็เอาเขาไปออกทริปครับไปแคมปิ้งนะครับกับคุณภูรินะครับใส่ไฟหน้าเป็นแรลลี่ลุกนิดนึงก็สนุกดีครับลุกแบบนี้แล้วก็ไม่ติดด้วยนะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือพอใช้ไปเนี่ยรู้สึกว่ารถเนี่ยมันเลี้ยวไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงทุนกับชุดช่วงล่างซาฟารีจริงจังนะครับผมใช้วิธีไขทอร์ชันบาร์ออกมาโดยที่สูงประมาณสเปคของอเมริกานะครับแต่ว่าในขณะที่ยังตั้งศูนย์ได้อยู่นะฮะผมก็เลยไขเขาลงมาให้เป็นเตี้ยเท่าเดิมครับแล้วผมก็เบื่อสีเงินนะครับก็เลยเอาเขาไปแรปเป็นสีอาร์มี่กรีนครับเขาใช้อยู่สักพักหนึ่งเลยครับออกทริปหลายๆทริปสักพักหนึ่งก็เบื่อนะฮะหาล้อ BBS RS ขอบ16มาใส่นะครับก็หน้าตาประมาณนี้ครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งแรปเริ่มลอกนะครับผมก็เลยเริ่มแกะออกเป็นบางส่วนก็ปรากฏว่ามันก็มีแลกเกอร์หลุดมาด้วยนะครับผมก็เลยทำให้มันเป็นแรปลุคซะเลยนะฮะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับแล้วก็ขับไปออกทริปจุดที่เราทนไม่ไหวแล้วนะครับก็มาถึงวันนี้แล้วครับจุดที่เราคงต้องทำสีแล้วครับก็มาถึงขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการบรีฟกันนะครับระหว่างทีมของPorsche Center บางนานะครับซึ่งมีคุณหมวยมาดูแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็คุณเซมนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันขั้นต้นนะครับว่ารถอยู่ในสภาพเป็นยังไงต้องทำอะไรไหมมีอะไรต้องดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าโอเคครับก็มันน่าจะอันนี้สีเนี่ยมันน่าจะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยคือผมไปโซนเองกับผมไปแรปพอผมแรปเสร็จพอผมดึงแรปออกมันก็เลยลอกครับทีนี้ก็อยากจะทำเป็นสีเดิมนั่นแหละสีเงินครับเพราะว่ามันจะแต่ว่าอยากจะทำแค่ข้างนอกตัวสีที่บอกก็คือแค่เอาเข้าไปด้านในไหมครับหรือแค่ก็ผมส่วนตัวข้างในนิดนึงได้ครับได้เพราะว่าเวลาเปิดมาจะได้ดูเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าได้ครับตัวนี้ก็คือจะปิดผมย้ำขอบในนี้ดีกว่าครับได้ครับไม่ได้ดูสมูทหน่อยไม่เป็นรอยก่อนได้ครับทีนี้ผมก็ hopefully ว่าเปิดมาแล้วไม่น่าจะมีสนิมอะไรคิดว่าดูรอบๆน่าจะโอเคหวังว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ทำรถเก่าจะมาชินแล้วแต่ว่าอย่างผมดูจากตรงนี้ก็น่าจะยังโอเคอยู่น่าใช่ครับแต่ดูภายรวมไม่น่าครับอาจจะมีข้างหลังข้างใต้นิดนึงตรงพวกแผ่นกันความร้อนนิดนึงแต่ก็น่าจะโอเคครับทีนี้ก็คือเพราะว่าทำสีเดิมเพราะว่าอย่างพวกนี้มันยังอยู่สติกเกอร์ยังอยู่หมดพวกของเดิมที่ติดรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องทำไปถึงข้างในก็ได้อย่างนั้นผมว่าหลบเข้าในนี้
บล็อกนี้ไหมฮะ ได้ฮะแต่ไอ้ตรงนี้ ภายนอกใช่ครับ ใช่ แล้วก็เมาส์แผ่นเพจด้านนอก ครับ อันนี้โค้ดสีนะครับ Silver Metallic ก็ยังอยู่หมด ก็คือผมว่าข้างในไม่ต้องทำอะไรเนี่ยน่าจะยังโอเคอยู่ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ มันน่าจะเป็นแบบ texture ยิงทรายได้ครับเวลาพ่นเราก็ปัดหน้าให้ผิวเรียบเพื่อตอนพ่นสีจริง มันต้องไม่เรียบหรือเปล่าไม่รู้จะไม่แน่ใจใช่ไหมมันต้องเป็น texture อย่างนี้ใช่ไหมหนู แล้วก็เป็นสิ่งนี้เลยนะ ใช่ค่ะ ใช่ด้านหน้าด้วยค่ะ คืออันนี้มันเป็นแรปแหละ แต่ว่าผมไม่ได้แกะเพราะขี้เกียจก็เลยทิ้งเป็นทูโทนเอาไว้ คิดแล้วตั้งใจสวยอยู่ ตอนแรกมันเขียวหมดก็ค่อยๆแกะทีละอย่างจนมันเหลือแค่เนี้ยตอนแรกฉันอยากเปลี่ยนสีแต่ว่าพอมาดูรายละเอียดรถแบบมันยังมีความเดิมๆอยู่เยอะมากอย่างพวกสติกเกอร์อะไรต่างๆก็เลยไม่เปลี่ยนดีกว่าเอาสีเดิมนี่แหละสี Silver Metallic อ๋อนี่คือมันอ่านโค้ดสีได้เลยเหรอ ใช่ครับตัวนี้จะทำงานอยู่สองอย่าง คือหาโค้ดสีแล้วก็หาสูตรสี ครับ ได้ในตัวเลย โอเค ก็อีกอันหนึงเป็นค่ะ ใช่ครับตัวนี้จะเป็น อ๋อคำหนังสี คำหนังสี แล้วนี่จะเป็นโค้ดสีของ Porsche หรือว่าเป็นของ Cazoo เป็นของสองตัว ถามว่าเป็นก๊าซโซลิดก็ใช่ถามว่าปอร์เช่ก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะสแกนของปอร์เช่โดยตรงเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยข้อมูลจะอยู่ตรงนี้ แต่เราจะต้องไปโอนเข้าของ เครื่องพ่นเครื่องผสมสี ใช่ครับเป็นคอมทีซึ่งจะเป็นเบื้องต้น แค่นี้ก็สนุกเลย อันนี้น่าจะเป็นเดิมๆนะครับแต่หนาครับ น่าจะเดิน แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนที่ว่ามาเช็คทำหนังสีแต่เป็นรถ ครับ ที่เป็นสร้างไปก่อนเดี๋ยวตอนทำ โดนจะหนาคุณต้องหนาแค่ไหน โอ้โหหนาไหม 593 หนาไหม หนาแสดงว่าเคยทำสีมาแล้ว เพราะว่าเนี่ยผมเห็นว่า ไอ้ข้างเนี้ยโบมันสีแดงอะแต่ข้างนู้นอ่ะมันเป็นอีกสีหนึ่ง ตรงเนี้ยอาจด้านนี้อาจจะยังไม่เคยทำก็ได้ ไม่แน่ใจเพราะว่าตรงนี้มันดู ใช่ไหมเดี๋ยวผมวัดให้ดูก็ได้ครับไหนดูดิ อันนี้200 เนี่ย 40นะ ใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาสีฝั่งนี้เป็นตัวตั้ง แสดงว่าด้านเนี้ยสี อ เดิ อ ม ริจินอลใช่ อันนู้นอ่ะปีกนู้นน่ะเคยทำสีมาแล้ว แล้วก็น้ำมันตลาดกันครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมดูแลต่อให้ สัญญาซื้อขาย โอเคเรากำลังจะกลับไปที่Porsche Center บางนานะครับ ไปดูอัปเดตกับ 930 หน่อยนะครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณสักเกือบ2 อาทิตย์ได้เนาะตอนแรกก็คิดนะว่าจะเปลี่ยนสี แต่ว่าไปมาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะทำสีเดิมนะครับ ก็จะเป็นสีเงินเนาะเพราะว่าคืออย่างที่เคยเกริ่นไว้แล้วว่าเปิดมามันทุกอย่างมันเป็นสีเงินเดิมหมด จริงๆเนี่ยสีเงินเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของPorsche อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ารถแข่งยุคแรกๆของ Porsche เนี่ยเป็นสีเงินหมดเพราะว่าสีเงินเนี่ยมันเป็นสีของรถแข่งของเยอรมันสมัยก่อนตั้งแต่เบนซ์ยุคแรกๆที่แข่งแล้วชื่อ Silver Arrow นะฮะก็คือจะเป็นสีเงินก็เลยรถแข่งจากเยอรมันยุคนั้นเนี่ยจะเป็นสีเงินหมดจริงๆยุคที่มันเริ่มต้นการแข่งรถแรกๆโอ้โหปี 1920นะก่อนพวกเราเกิดอ่ะ นานมากมันก็จะแต่ละชาติเนี่ยเขาก็จะมีสีของเขานะแต่ละชาติก็จะมีสีรถแข่งของเขาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยการแข่งขันรถมันก็เหมือนเป็นทีมชาติอ่ะเพราะว่าบริษัทรถมันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้อย่างเช่นเยอรมันก็เป็นสีเงินอิตาลีเป็นสีแดงญี่ปุ่นเป็นสีขาวแดงตามธงชาติหรือถ้าเป็นทีมจากฮอลแลนด์ก็เป็นสีส้มอะไรเงี้ยมันก็คือเมื่อก่อนนี้เขาจะแบบเหมือนจะแบบโอ้โหแบบว่าเป็นเหมือนเสื้อทีมบอลทีมชาติเลยนะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครับก็กลายเป็นแบบนักแข่งจากชาตินี้มาแข่งให้รถ
ประเทศนี้มันก็เลยหมดความแบบความที่เป็นไอเดียของสีของชาติไปนะฮะก็พอมายุค 70 เนี่ยปอร์เช่ก็เริ่มมาใช้สีสดเนาะก็สีแดงก็เป็นหนึ่งในไอคอนิกสีรถแข่งของปอร์เช่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี 1970 พวก ISR พวกทศวรรษที่ 70 น่ะพวก ISR ที่ชนะก็จะเป็นสีแดงก็มีเหลืองก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถึงมาที่ไปของการ์ดเรดสปีดเยลโล่อะไรพวกนี้มันก็มาเป็นสีที่มาจากรถแข่งเหมือนกันนะครับก็เวลาสีเงินมันก็สวยดีคลาสสิกเนาะมันก็ดูแบบทั้งนิ่งทั้งนิ่งแล้วก็ดูหรูๆอะไรเงี้ยก็เป็นลักษณะของสีเงินไปตอนแรกก็อยากจะเป็นสีเขียวแหละแต่ว่าเอาเถอะมันดูเดิมๆกว่าผมก็เอาไปทางนั้นละกันอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นสีซิลเวอร์มัทลิกเนาะไปดูกันดีกว่าว่าไปถึงไหนแล้วไปครับถอดแล้วไม่โอเคนะเนี่ยภาพไม่แย่แค่สกปรกนี่คือฝากระโปรงหน้าผมนี่มันยังมีสติกเกอร์รถเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับประมาณการไว้ประมาณเนี้ยค่ะ ครับผม แต่เดี๋ยว รถเร็ว ให้เต้นดูเรื่อยๆ ได้ขอบคุณมากครับคุณหมวยมาช่วยดูเนื้อห่อพวกไฟเฟยอะไรห่อไว้อย่างดีเรียบร้อยนี่จะเป็นรถเข็นของผมยอดโอ้จะสวยแล้วลูกแวะมาดูวันนี้แวะมาดู 930 อีกรอบนึงนะครับอันนี้น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ผ่านมานะครับก็มีคืบหน้าเยอะตอนนี้กันชนหน้ากันชนหลังปั๊บนี่กันชนหน้ากันชนหลังกำลังทำพื้นอยู่สวยงามดูความเบาของกันชนหน้าลูฟดูยกปั๊บโคตรเบามาก1 นิ้วยกขึ้นถ้าเป็นการชนหลังน่าจะเป็นเหล็กนี่ยกเกือบจะไม่ขึ้นมีการชนหลังน่าจะหาไฟเบอร์มาเปลี่ยนนะเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่หลังเยอะแล้วมีก็หนักอยู่นะแต่ก็โอเคถือว่าไม่แย่มากแต่การชนหน้าลูฟนี่แม่งเบาจริงนี่หลังคาซันลูฟเนี่ยทั้งเบามากไม่รู้ไฟเบอร์อะไรไม่รู้โคตรเบาเลยก็ไม่ได้บางมากนะแต่แบบของรูฟทั้งเบาจริงอ่ะเป็นเขาเรียกว่าส่วนที่ทำรองพื้นนะครับนี่ก็จะมีแบบเป็นกรองฝุ่นไว้ด้วยไม่คิดเลยว่าให้มันได้ใช้บริการชิ้นนี้เป็นไงบ้างครับพี่ชิ้นนี้โอเคไหมชิ้นนี้โอเคไหมมันเลยลอกอ๋อโอเคเพราะชิ้นนี้น่าจะโดนทำสีมาประหลาดกว่าคนอื่นหนาเหรอใช่อ๋อชิ้นนี้น่าจะสีหนาเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าสีโป๊มันแปลกๆกว่าด้านอื่นชิ้นนี้แหละครับสวัสดีครับทีมงานมาช่วยดู นี่ครับโอเคใกล้แล้วตอนนี้ก็คือแบบพวกเข้ารูปนิดนึงมีชิ้นไหนดูไม่ค่อยดีไหมฮะนอกจากท่อผมนี่ซึ่งแบบดูก็จะแย่มากแล้วเดี๋ยวออกไปต้องไปเปลี่ยนท่อแล้วท่อนี่มีปะผูไม่รู้มากี่รอบแล้ว ใช่ไหมใช่ครับต้องไปทำท่อเดี๋ยวผมไปทำท่อใหม่ให้มันครับหม้อพักนี่มันไม่น่าจะไหวแล้วผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันพอถอดมาบอกโอ้โหสภาพแย่มากผุแล้วด้วยกดไปแรงๆนี่อาจจะทะลุได้อันนี้อ่ะฮะอันนี้จริงๆถ้าไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับผมว่ามันสภาพมันโอเคอยู่จริงๆมันแอนโอไดซ์ดำมั้งใช่ดำด้านมันเป็นแอนโอไดซ์อะมันไม่ได้เป็นพ่นมันต้องไปแอนโอไดซ์ถ้าจะทำผมก็เลยว่าไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสใช่ไม่ต้องพ่นนะครับอันนี้เป็นแอนโอไดซ์ดำเดี๋ยวพ่นแล้วมันก็ลอก
แต่ว่าสภาพมันโอเคนะ ผมไม่ติดอะไร ใช่ใช่ใช่นิดหน่อย เพราะว่าของพวกนี้บางทีก็เอาไปทำใหม่ก็อาจจะไม่ดีเท่าของมาจากโรงงาน ของเดิมมันใช่ ใช่ครับ เพราะว่านี่สภาพ ความของทนนานมันไม่เหมือนมาจากโรงงาน ใช่ใช่ ก็เลยน่าจะเก็บไว้ก็ได้ครับ เก็บรายละเอียดน่าจะประมาณคร่าวๆประมาณเพราะเก็บ ครั ราย บ ละเอียดค่อนข้างเยอะครับ โอเคครั แต่ บ ว่ายังดีครับตัวบอดี้ไม่ได้ปุก นั่นแหละที่ผมกลัวที่สุดคือลอกออกมาแล้วแบบเชื่อจะเจออะไร แค่ด้านหน้าครับ ครับ ด้านอื่นก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าปกติเนี่ยไอ้ตรงประมาณแถวๆเนี้ยมันจะไม่ค่อยรอด พูดแต่ว่า แต่นี้นี่ยังโอเคอยู่ใช่ปกติ ซีนเดิมดีครับ โอเคซีนเดียวยังดีอยู่เนาะ ใช่ครับ จริงๆมันที่มันไม่ไหวจริงๆก็คือไอ้ซีลตัวเนี้ยซีลซันรูฟมันแย่ อ๋อใช่ใช่ค ครั รับ ด้านหนักจะเป็นด้านบนครับ ใช่ฮะแต่นี้ก็คือแบบดีใจมากที่ลอกออกมาแล้วไอ้แถวๆเนี้ยมันไม่เละกลัวที่สุดคือแถวๆนี้แหละปกติแล้วมันจะผุมันจะมีร่องรอยการซ่อมมาบ้างแล้ว บอกว่าอันนี้เป็นสีที่พ่นเอาไว้เพื่อจะให้ดูว่าเขาจะดูว่ามันมีรอยบุบรอยอะไรหรือเปล่านะครับแล้วค่อยๆขัดออก อันนี้ก็ที่คุยกันไปเมื่อกี้ก็คือเราจะไม่ขัดถึงเหล็กนะ เราจะเอาแค่ถึงพื้นเฉยๆก็คือถึงรองพื้นจากโรงงานเฉยๆซึ่งก็ดีนะเพราะขัดถึงเหล็กแล้วมันไม่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควร เพราะว่าขั้นตอนกัดถึงเหล็กเนี่ยถ้าเกิดขัดไปแล้วทำไม่ดีนะครับ มันก็พอเหล็กเปล่าๆมันต้องรีบเคลือบเลยรีบพ่นรองพื้นเลย ผมก็ชอบกว่านะถ้ารถมันไม่ได้ผุไม่ได้ต้องทำอะไร แต่ก็ท่อนี้ไม่น่าจะไหวละท่อไอเสียนี้คงต้องได้เปลี่ยนอะดูมันแบบว่าซ่อมมาหลายทีมาก ก็เดี๋ยวกลับไปเสร็จเราจะจัดการอีกอย่างหนึ่งโอเคที่เหลือก็ดูดีครับเดี๋ยวผมก็มีแผนที่จะทำอะไรเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเสร็จแล้วแบบอาจจะรีแวมข้างในทำอะไรให้มันแบบเรียบร้อยมากคันนี้ก็กะว่าจะใช้ยาวๆแล้วพาเขาออกทริปบ่อยๆหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็คือทำสีรองพื้นนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับทั้งคันครับสเต็ปต่อไปก็คือการพ่นสีแล้วครับ มี M99/02 อันนี้จะเป็นบอลจะเป็นบอลหลักอันนี้เป็นโอปอฮะ A097 เป็นโอปอแต่งนิดนึงเพื่อที่ให้มันมีความวาวด้านข้างอันนี้จะเป็นสีแต่งเป็นแม่สีน้ำเงินให้มันทิปออกมานิดนึงอันนี้เป็น926เป็นแม่สีดำเพราะจริงรุ่นนี้มันจะเป็นโมเดลรุ่นที่2มันจะมี980 982แล้วก็936แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่น2เป็น982คือพูดง่ายๆว่าเราจะเอาตรงเบอร์เลยพ่นสีเราจะพ่น2 เที่ยวครึ่งเที่ยวแรกเราจะโปรยไปผ่านๆก่อนเพื่อความเมื่อซีวินัยอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นเราต้องโปรยก่อนเที่ยว2เราก็อัดเปียกปกติเที่ยว3เราเป่าแห้งก่อนแล้วก็โปรยครับเที่ยวไทยก็โปรยก่อนที่เราจะโปรยเราก็จับดูรอยดูอะไรก่อนครับดูตรวจความเรียบร้อยก่อนค่อยโปรยสีแล้วมีรอยมีอะไรเนี่ยครับแห้งประมาณเป่าประมาณ15 นาทีครับ
มาดูรถ930 นะครับเปิดวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์พอดีเขามีเรสบอลอยู่ข้างในพอดีที่ Porsche Center บางนาก็เลยแวะมาดูแล้วก็วันนี้มีเลนส์ไรด์นิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู 930 ว่าเขาพ่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมไปดูหน่อยตื่นเต้นแต่ว่ายังรถยังไม่เสร็จนะแค่พ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันไปวันนี้ก็มีคนคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนที่มางานเลนส์ไรด์ซันเดย์วันนี้นะครับแล้วก็มีเทศกาลเรสบอลอยู่ใน Porsche Center บางนาด้วยแล้วก็มีการดูแลอย่างดีเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ Porsche Center บางนา Got nothing to lose, cause I'm an outlaw. Hey, listen, this town ain't big enough for the two of us, honey. Come on. Now, if they want that heat, just come through and eat. I got a hot and ready place to knock you off your เสร็จแล้วเราก็พาเพื่อนไปดูรถกันนะครับก็โม้ซะหน่อยนะฮะเพราะว่าคงมีไม่กี่ครั้งในชีวิตที่จะเอารถไปทำสีที่ Porsche Center นะครับใจที่มันได้กลับมาเป็นสีเดิมของมันอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันแบบเฉดมันถูกต้องก็คือซิลเวอร์เมทัลลิกผมว่าเฉดรถคันเก่ามันอาจจะด้วยอายุหรืออาจจะโดนรีเพนมาหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าเหมือนเฉดสีซิลเวอร์มันไม่ได้เป็นเฉดสีนี้ตอนนี้คือสีเฉดสีที่ถูกต้องมันจะเกือบขาวเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีสไตล์ด้วยนะใส่สไตล์หน่อยนึงคันนี้มีล้อ3ชุด BBS IS ล้อฟัชแล้วก็ลูก17นิ้วหลังจากนั้นทีมของ Porsche Center บางนาก็ประกอบรถกลับเข้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็โทรมาหาผมครับว่าไปรับรถได้แล้ววันนี้มารับรถแล้วเสร็จแล้วนี่อยู่ในห้องรับรถเลยอ่ะเพราะว่าได้รถใหม่สุดยอดมากโคตรสวยดีสวยไหมฮะดีนะผมรถใหม่เลย just like a southpaw. ใช่ทำเหมือนเดิมเลยแต่ว่าอาจจะให้มันมีเสียงขึ้นมาหน่อยดูความที่ผมแฮปปี้ที่สุดเนี่ยคือนี่ดูโอ้โหตอนแรกๆนี่แบบคือไอ้นี่มันของเก่าเดิมนี่มันหลุดออกไปจนลุ่งลิ่งไปหมดแล้วอะนี่คือของใหม่ซันรูฟนี่เขาเปลี่ยนนี่ให้ใหม่ด้วยทริมตัวนี้เราสั่งใหม่อันนี้เราใช้ของเดิมเพราะว่ามันแอนโอไดซ์มามันยังโอเคอยู่คือของเดิมมันก็ทนนะครับเป็นแอนโอไดซ์เราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าทางPorscheบางนาเขาบอกว่าไอ้นี่ของเก่าพอแกะออกมาแล้วมันไม่สวยมันกิ๊บไปหมดเลยอ่ะสวยหมดเลยลองเป๊ะอย่างใหม่นี่ครับน็อตก็ยังใหม่เลยสวยงามจริงติดสไตล์รถน่าจะสวยนะเราจะมีการทำการติดสติกเกอร์ที่สั่งมาเนี่ยแรปช็อป EU นะมันทำยากอันเนี้ยมีที่รีดให้ด้วยเพราะว่าเองยากก็เลยซื้อมาติดก็คือเป็นสติ๊กเกอร์คาดเทอร์โบตั้งแต่ประตูจนไปถึงลูกโป่งเนี่ยที่ว่ายากเพราะว่าเป็นแบบใสใช่ไหมมันต้องปริ้นเอาเนี่ยโหอ๋อใช้มีหน้าล่ะมันต้องใช้แม่เหล็กเล็งไว้ก่อนใช่ไหมแต่เป็นรุ่นใหม่ไม่ได้อ๋อรุ่นใหม่อลูมิเนียมติดสติ๊กเกอร์นะครับไม่ได้เรื่องธรรมดา
นี่ครับใกล้เคียงความเป็นจริงแล้วครับ8 ชั่วโมงผ่านไปครับ นี่ก็เร็วนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่มันติดไม่ง่ายนะครับเนี่ย Oh, Beverly, Beverly, got that something I wanna try. Oh, Beverly, Beverly, E-V-E-R-L-Y. Oh, Beverly. ที่เขาเห็นมีแก๊ปอยู่ไม่ค่อยพอใจครับเขาก็เลยทางทีมเขาเลยบอกพี่ผมขอปรับแก๊ปอีกนิดนึงนี่รายละเอียดเจ๋งมากมีพาร์ทนัมเบอร์ด้วยนะสติกเกอร์มันเอาไว้กันรอยหินเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่มีขายใช่ป่ะหนุ่ยไม่มี การเดี๋ยวคุณเต้นรับกลับเลยครับ ครับโหนี่รับกลับเลยเนี่ยกำลังเตรียมเอกสารเซ็นรับกลับโอเคครับขอบคุณมากครับคุณเซมครับขอบคุณมากนะครับ นี่คือการทำสีและรีสตอร์รถที่ผมสบายที่สุดเลยนะครับตั้งแต่เคยทำรถมา ก็ต้องขอบคุณทาง Porsche Center บางนานะครับคุณหมวยและทีมที่ดูแลเป็นอย่างดีมีการอัปเดตตลอดเวลารวมถึงคอยดูรายละเอียดต่างๆให้อีกด้วยแถมยังเร็วอีกต่างหากขอบคุณมากๆครับตอนนี้ผมหลงรักไอ้เจ้า 930 มากมายแต่ยังไม่จบนะครับมาดูกันต่อแล้วก็มาดูท่อที่น่าสงสารของเรานะครับบอบช้ำเหลือเกินนะครับจากการปะผุมาหลายรอบมากนะฮะเราก็ทำขึ้นมาใหม่ครับโดยใช้ทรงเดิมนี่แหละแต่ว่าข้างในจะโกรงขึ้นนิดนึงเพื่อจะได้เสียงที่มันเพราะขึ้นนะครับก็ลองดูเสียงครับได้เสียงประมาณนี้ครับป๊อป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 ชอบมากล็อกลูฟขอด17พ่นสีเตรียมรอไว้แล้วครับแล้วก็ไปใส่ยางครับแน่นอนครับเราเลือก Michelin Pilot Sport 5 นะครับเป็นยางรุ่นเดียวกับที่พี่อู๋ใส่ขับไปสตุตการ์ดนะครับใน K-Man ของเขานะครับเราก็ได้ทดสอบยางนี้มาแล้วถึง 20,000 กิโลนะครับทุกสภาพถนนนะเปียกแห้งถนนขรุขระยางเนี่ยทั้งนุ่มทั้งเหนียวนะครับแล้วก็ทนมากด้วยนะครับเจ้า 930 เนี่ยมันก็มีฉายานะครับว่า Video Maker เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขอจะใช้ยางที่ดีที่สุดไว้ก่อนครับหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปขับเล่นกับคุณอู๋กับคุณเอนะครับอู๋ขับ356 SC คุณเอขับ911R ครับเดี๋ยวจบที่บ้านแล้วกันเนาะจริงๆในเรื่องของสีกับภายนอกเนี่ยโปรเจกต์มันก็ complete แล้วนะครับ930เราก็ไปขับกันแล้วอะไรเงี้ยก็ขับดีนะฮะแล้วก็สีสวย ก็ต้องขอบคุณPorsche Center บางนานะครับคุณหมวยและทีมนะครับที่ดูแลแล้วก็ช่วยทำให้รถคันนี้มันฟื้นกลับมาในสภาพที่เรียกว่าเหมือนใหม่เลยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ Michelin Pilot Sport 5 ด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ยังไงก็คงจะได้เห็นรถคันนี้ออกทริปหรือว่าไปงานนู้นงานนี้บ่อยๆขึ้นเนาะโอเคครับเจอกันครับสวัสดีครับเป็นอูดูโอ powered by Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film Swiss Wax in partnership with Tag Heuer Beer Sing Heritage Motoring Club